ไม่ว่าจะเป็นการถูกล่ามโซ่ไว้กับกรงจักรเพลิงโดนสาปให้กลายเป็นแมงมุมหรือโดนอีกาจิกกินตับเทพกรณำกรีกก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของถวยเทพที่ลงทันมนุษย์ที่ทำเรื่องขุ่นข้องใจด้วยวิถีพิสดารเหนือบรรยายหนึ่งในโทษทันที่โด่งดังที่สุดไม่ได้เป็นที่จดจำจากความโหดร้ายป่าเถื่อนแต่เป็นการอุปมาถึงชีวิตมนุษย์ที่น่าสะพรึงซิซิฟัสเป็นปฐมราชาแห่งเมืองอิฟิราซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในนามโครินธ์แม้จะเป็นผู้ปกครองมากความสามารถแต่เขาก็เป็นทรราชจอมโฉดที่ล่อลวงหลานสาวตัวเองและฆ่าทูตผู้เข้าเฝ้าเพื่อประกาศศักดาการละเมิดธรรมเนียมต้อนรับอันศักดิ์สิทธิ์ได้กลิ้วถวยเทพเป็นอันมากแต่ซิซิฟัสเกือบจะหลบหนีโทษทันได้แล้วแท้ๆหากไม่ใช่เพราะลำพองในความเจ้าเล่ห์เพทุบายของตนเองเรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อมหาเทพซุสได้ลักพาตัวนางพรายเอจินาโดยการแปลงกายเป็นอินทรียักษ์แล้วโฉบพาตัวเธอหนีไปอโศพุสเทพแห่งนาทีผู้เป็นบิดาของแองจินาตามร่องรอยของซุสจนมาถึงเมืองอิฟิราและได้พบกับซิซิฟัสราชาเสนอให้อโศพุสเนรมิตแหล่งน้ำให้กับเมืองแลกกับการบอกเส้นทางที่ซุสใช้ลักพาตัวลูกสาวของเขาไปเมื่อมหาเทพซุสทราบเรื่องก็โกรธาจึงสั่งให้ธานาทอสเทพแห่งความตายไปลงทันล่ามโซ่ซิซิฟัสไว้ในโลกใต้ดินคุมขังไว้ไม่ให้สร้างปัญหาอีกแต่ราชาเจ้าเล่ห์ไม่ยอมจำนนโดยง่ายในขณะที่เขากำลังจะต้องพันธนาการซิซิฟัสได้ขอให้ธานาทอสสาธิตวิธีใช้โซ่ประจำกายและใช้โซ่นั้นล่ามตรวนตัวเทพเสียเองก่อนจะผลัดหนีกลับไปยังโลกมนุษย์เมื่อธานาทอสถูกจองจำมรณังก็กลับอันตรธานโลกตกอยู่ในห้วงจลาจลสภาวะปกติได้หวนคืนมาก็ต่อเมื่ออาเรสเทพแห่งสงครามเบื่อหน่ายศึกที่ไร้การสูญเสียและปลดเปลื้องธานาทอสจากโซ่ตรวนซิซิฟัสรู้ดีว่าบทพิพากษาได้ย่างเข้ามาใกล้แต่เขายังมีกลเม็ดที่ซ่อนอยู่ก่อนสิ้นชีพเขาสั่งเสียมีโรบผู้เป็นภริยาให้ทิ้งร่างไร้วิญญาณไว้ณจัตุรัสกลางเมืองร่างนั้นได้ล่องตามน้ำไปจนเกยฝั่งของแม่น้ำสติกส์เขตแดนโลกใต้ดินเมื่อลงมาถึงดินแดนแห่งมรณังซิซิฟัสเข้าพบเพอร์ซิโฟเนราชินีแห่งโลกใต้ดินกล่าวคำร้องปราบปรามภริยาที่ได้ย่ำเหยียบศักดิ์ศรีของราชาโดยการไม่ฝังศพตามประเพณีได้ฟังดังนั้นเทพีก็อนุญาตให้ราชาเจ้าเล่ห์กลับขึ้นไปยังโลกมนุษย์เพื่อลงโทษมีโรบโดยมีข้อแม้ว่าเขาต้องกลับมาเมื่อสิ้นภารกิจแต่คนกลับกรอกอย่างซิซิฟัสมีหรือจะยึดมั่นในคำสัญญาบัดนี้เขาได้โกงความตายมาแล้ว2 ครั้งโดยการใช้อุบายกับถวยเทพแต่ครั้งที่3ไม่ได้มีโชคขนาดนั้นโดยเทพเฮอร์เมสเป็นผู้นำดวงวิญญาณของซิซิฟัสกลับไปหาฮาเดสราชานึกว่าตนเองยังฉลาดกว่าถวยเทพอยู่แต่หารู้ไม่ว่ามหาเทพซุสกำลังยิ้มย่องบทลงโทษในครั้งนี้ดูง่ายๆไม่ซับซ้อนซิซิฟัสเพียงต้องกลิ้งหินก้อนยักษ์ขึ้นเนินแต่เมื่อใดที่เขากลิ้งหินไปถึงยอดเขาได้หินก้อนนั้นก็จะกลิ้งลงไปกองที่ตีนเขาซิซิฟัสจึงต้องเริ่มใหม่อีกครั้งและอีกครั้งไปชั่วกาลปาวสานนักประวัติศาสตร์ได้ลงความเห็นว่าเรื่องเล่านี้อาจจะมีแนวคิดจากตำนานเก่าแก่ของการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์หรือวัฏจักรอื่นๆในธรรมชาติแต่การพรรณนาถึงบุคคลผู้ถูกสาปให้ทำหน้าที่ซ้ำซากอย่างไม่มีวันจบสิ้นเป็นอุปมาณิทัศน์ของสภาวะความเป็นมนุษย์ในวรรณกรรมคลาสสิกชื่อตำนานแห่งซิซิฟัสนักปรัชญาอัตถิภาวนิยมอัลแบร์กามูได้เปรียบบทลงโทษนี้กับความพยายามอันเปล่าประโยชน์ของมนุษย์ในการเสาะหาความหมายและความจริงในจักรวาลอันไร้ซึ่งความหมายและไม่ใยดีอันใดแทนที่จะหมดอะไรตายอยากกามูนึกภาพว่าซิซิฟัสได้เผชิญหน้ากับโชคชะตาอย่างทรนงในทุกคราที่ราชาก้าวลงจากยอดเขาและเตรียมกลิ้งหินอีกครั้งและถึงแม้ว่าการตรากตรำสู้อุปสรรคในชีวิตของเราอาจดูซ้ำซากและโง่เขลาเราก็ยังควรระลึกถึงคุณค่าและความหมายโดยการอ้าแขนรับอย่างท้าทายเรื่องราวที่เราบอกต่อกันมาช่วยให้เราเข้าใจอดีตได้ดีขึ้นและบางครั้งอาจรวมถึงปัจจุบันด้วยสมัครสมาชิกช่องของเราและจะไม่พลาดเรื่องราวในตำนาน